มือนเราได้ไข่ทองคำจริงๆคลาสเนี้ยคราฟเพื่อเรา SME โดยเฉพาะคือตรงประเด็นชัดคุณตุ้ยกับคุณแสนเขาเหมือนกับดึงจุดที่เรามองไม่เห็นออกมาในมุมมองของธุรกิจซึ่งเราก็จะรักโปรดักต์เรามากแต่เขาสามารถดึงเราให้ออกไปดูความเป็นจริงไม่ต้องมานั่งจมอยู่กับที่นั่งอยู่ในห้องคิดอยู่คนเดียวคือเนี่ยได้ทั้ง mindset ความเป็น creative ที่เราสามารถจะปรับใช้เข้าไปในธุรกิจของเราได้จริงๆอย่างที่2คือเราได้ tool set ด้วยเราสามารถเอาหลายทางหลายวิธีนำไปใช้และที่สำคัญ skill set ของทั้งคุณตุ้ยแล้วก็คุณแสนทำให้ทุกอย่างมันหลอมรวมเป็นคลาสเนี้ยที่สำคัญคือได้ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับธุรกิจของเราโดยตรงแนะนำเลยค่ะคลาสนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังนั่งเครียดเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองแล้วไม่มีทางออกมาเลยค่ะคลาสนี้งบน้อยไม่ได้สำคัญแต่ไอเดียสำคัญกว่าได้ครบจบในคลาสนี้รับรองไม่ผิดหวัง